ครับวันนี้ผมมีเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ได้ใช้แล้วนี่เป็นขวดของน้ำมะพร้าวเจมิกนะครับผมรูปทรงสวยงามดีครับแล้วมีลายลอนๆที่ตัวคือผมจะทำมาเป็นกระถางต้นไม้คือกระถางต้นไม้น้ำนะครับเลี้ยงพวกปูด่างให้มันอยู่ในกระถางสวยงามดีครับจะทำเป็น2กระถางในตัวเดียวกันครับโอเค